ท่านประธานกองพันทหารราบยานเกราะกองพลเสือดาวกองทัพภาคกำลังดำเนินการฝึกยุทธวิธีรุกรับสั่งผู้พันดิหลงบวกกองพันทหารราบยานเกราะกองพลเสือดาวเชิญต่อรู้แล้วผู้พันดิหลงถ้าหากต้องนำหน่วยของท่านขึ้นไปทำการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงตอนนี้ท่านมั่นใจว่าจะชนะไหมไม่ทำไมฝึกยุทธวิธีรุกมายังไม่ถึงเดือนรถถังทหารราบประสานงานไม่ดีพอกลับไปประจำที่รับทราบ309ระวังลูกขบวนระวังขบวนอ้อมไปได้ไหมไม่ต้องพุ่งชนเข้าไปเลยดีนี่เสียเท่าน่าสนใจดีใช่แค่สนามรบจำกัดไปหน่อยใช้กำลังไฟไม่เต็มที่การรบในเมืองคือรูปแบบหลักของสงครามในอนาคตโดยเฉพาะรูปแบบการรบของกองทัพบกที่นี่มีตรอกซอยมากมายการรุกรับระหว่างอาคารโครงสร้างตึกผังลานบ้านท่อระบายน้ำใต้ดินการใช้ร้านค้าที่อยู่อาศัยในยามสงครามการวิจัยยุทธวิธีการซุ่มยิงในเมืองแบบใหม่สิ่งเหล่านี้คือโจทย์ที่พบได้บ่อยในสงครามสมัยใหม่และอนาคตการฝึกของเราออกแบบมาเพื่อสนามรบในอนาคตโดยเฉพาะ
การฝึกของกองพลเสือดาวใช้หลักการเดียวกับกองทัพต่างชาติฝึกให้เหมือนรบรบให้เหมือนฝึกว่าอะไรนะฝึกให้เหมือนรบรบให้เหมือนฝึกฝึกก็คือฝึกนี่นาข้อกำหนดของเราคือการฝึกต้องเหมือนกับการรบจริงๆทุกอย่างที่คุณเห็นตอนนี้คือบทเรียนการฝึกประจำวันของเราต้องฝึกในสภาพแวดล้อมแบบนี้เท่านั้นเมื่อฐานเข้าสู่สนามรบจริงถึงจะรู้สึกว่าเหมือนฝึกความกดดันทางจิตใจจะน้อยรบได้ผ่อนคลายเหมือนตอนฝึกน่าสนใจผู้การทางนู้นไปน่าสนใจดีผู้การหวังไปกันจัดการพลซุ่มยิงฝั่งตรงข้ามซะลองดูสิว่าจะหาที่ซ่อนของเขาเจอไหมนี่แหละคือความซับซ้อนและโหดร้ายของการรบในเมืองอัตราการสูญเสียในการรบในเมืองนั้นสูงมากน่าสนด้วยตาเปล่าไม่มีทางจะตรวจพบศัตรูที่ซ่อนตัวลึกอยู่ในตึกสูงได้หรอกผู้การหวังตามมาผู้การหวังโดรนนี่คือสิ่งที่เราใช้โดรนและเทคโนโลยีภาพถ่ายความร้อนจากดาวเทียมสแกนอาคารทั้งหลังแบบหลายมิติดูจุดแสงนี่สินั่นคือผลซุ่มยิงเมื่อครู่ตอนนี้เขากำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปชั้นบนจะกำจัดเขายังไงตอนนี้ยังกำจัดไม่ได้ตอนนี้อย่างน้อยเขากับเรามีกำแพงกั้นอยู่ถึง2 ชั้นต้องรอให้เขาเข้าใกล้จุดซุ่มยิงฝั่งเราอีกครั้งตัวคนและปืนถึงจะเผยออกมาในจุดที่มีการป้องกันน้อยที่สุดตอนนั้นแหละเราถึงจะมีโอกาสล็อกตัวเขาน่าสนใจมากผู้การเราออกแบบทั้งหมดนี้ไม่เลวถึงแล้วเชิญรองถงยินดีต้อนรับผู้การหวังที่มาเยี่ยมชมและชี้แนะกองพลเสือดาวท่านรองถงเกรงใจไปแล้วกรุณาสแกนนิ้วชี้ตรงนี้ด้วยประตูถึงจะเปิดนิ้วชี้ผมเหรอใช่ทำไมมีรูปผมไม่เคยให้ข้อมูลอะไรกับพวกคุณเลยนะศูนย์สืบหาข้อมูลของเราได้รวบรวมข้อมูลอัตลักษณ์2ของท่านผ่านช่องทางอื่นเรียบร้อยแล้วเชิญข้างในดีผู้การหวังเราเคยแข่งกันรู้เขารู้เราคือชัยชนะแรกในสงครามเราได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องของคุณและรองผู้การเหอไว้แล้วไม่อย่างนั้นคุณคงเข้าไม่ได้อะไรกันวัดความดันโลหิตผมออกมาด้วยเหรอตอนนี้ความดันของคุณสูงไปนิดอาจจะเพราะเพิ่งผ่านสนามฝึกรบในเมืองมาเลยตื่นเต้นไปหน่อยไม่ได้เจอแบบนี้มาหลายปีทั้งตื่นเต้นทั้งคึกคักแล้วก็ประหม่าด้วยนี่คือศูนย์บัญชาการเราผู้การหารผู้การหวังนึกไม่ถึงกองบัญชาการคุณจะเป็นแบบนี้นี่คือศูนย์บัญชาการระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถดูสถานการณ์การฝึกแต่ละวันแบบเรียลไทม์ได้ที่นี่มาสิลองดูเสเท่าช่วยแนะนำศูนย์บัญชาการดิจิทัลของเราให้ผู้การหวังรู้จักหน่อยรู้แล้วที่นี่สามารถประเมินผลอัตโนมัติ
ให้กับทุกเหล่าทัพทุกสายงาน และทุกตำแหน่งในกองพล แต่ละหมู่พลทหารแต่ละนาย เรียกดูภาพย้อนหลัง สรุปบทเรียนจากระบบเครือข่าย ดูการฝึกวันนั้น สรุปปัญหาที่เกิดขึ้นในการฝึก ระบบฝึกบัญชาการชุดนี้ เมื่อเทียบกับวิธีการฝึกแบบดั้งเดิม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 200%เพิ่มได้มากขนาดนั้นเลยเหรอระบบนี้จริงๆแล้วก็คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวมศักยภาพของทั้งกองพลเอาไว้สถานการณ์ฝึกของทหารตั้งแต่วันแรกที่เข้ากรมทั้งสมรรถภาพร่างกายสภาพร่างกายสภาพจิตใจพารามิเตอร์ทักษะต่างๆจะถูกบันทึกเข้าฐานข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้เรียกใช้งานได้ตลอดเวลาอย่างเช่นทักษะรายบุคคลเมื่อถึงเกณฑ์มาตรฐานในระดับหนึ่งแล้วก็จะได้รับการเลื่อนขั้นให้ไปฝึกในหลักสูตรที่ระดับสูงขึ้นโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปเสียเวลาฝึกซ้ำในระดับเบื้องต้นร่วมกับทหารที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ดังนั้นจึงช่วยให้ทหารสามารถปรับความเข้มข้นและระดับความยากในการฝึกได้อย่างเหมาะสมภายในระยะเวลาประจำการที่มีจำกัดซึ่งช่วยส่งเสริมขีดความสามารถในการรบรายบุคคลและการจัดวางกำลังพลอยอย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นตัวช่วยที่ดีมากคลิปนี้เพิ่งเห็นมาเมื่อกี้ผู้การหวังนี่ก็คือสนามฝึกการรบในเมืองที่คุณกับเสท่าเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้บทเรียนประจำวันจะบันทึกที่นี่ทุกยุทธวิธีต้องถูกวิจารณ์และประเมินผลตอนนี้ภาพที่แสดงอยู่คือการฝึกรุกรับของกองพันปฏิบัติการพิเศษที่ 2ตอนที่คุณเดินผ่านเมื่อกี้เป็นกองพันที่ 1กำลังฝึกอยู่แย่แล้วถ้าทางเก้งก้างของผมเมื่อกี้พวกคุณคงเห็นหมดแล้วล่ะสิคนที่เข้ามาในศูนย์ฝึกการรบในเมืองของเราเป็นครั้งแรกก็มักจะตกใจจนเหงื่อตกกันทั้งนั้นแหละที่นี่เราฝึกด้วยปืนจริงกระสุนจริงทั้งหมดนั่นสิฟังออกเสียงปืนเสียงระเบิดดูสมจริงมากฝึกแบบนี้จะไม่เป็นอันตรายหรอถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไงเรื่องนี้วางใจได้มาตรการความปลอดภัยของเราเชื่อถือได้แน่นอนหากมีจุดสุ่มเสี่ยงที่ดูไม่ปลอดภัยระบบจะแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติแต่การที่ผู้การหวังยังนิ่งสงบได้ขนาดนั้นก็ถือเป็นแบบอย่างให้เราต้องเรียนรู้ผมเองไม่เชื่อก็ดูตัวเองสิเหมือนอยู่ในสนามรบเลยคุณยังนิ่งเฉยได้ขนาดนี้น่ายกย่องจริงๆผมผ่านสนามรบมาตอนสงครามสั่งสอนพวกเราบุกขึ้นค่ายศัตรูกลุ่มแรกลงสนามรบครั้งแรกศัตรูแรกที่เจอไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามแต่มันคือความกลัวของตัวเองเมื่อเราเอาชนะความกลัวได้เราถึงจะกุมความได้เปรียบในพื้นที่สังหารผู้การหวังอยากพักผ่อนสักหน่อยไหมพาผมไปดูขอประวัติกองพลเสือดาวของพวกคุณหน่อยสิผู้การหวังหน่วยของเราเพิ่งก่อตั้งมาไม่ถึงปียังไม่มีประวัติศาสตร์ให้พูดถึงไม่มีประเพณีรุ่งโรจน์ให้บันทึกไว้พวกคุณออกศึกครั้งแรกก็เอาชนะกองพล808ของเราได้แถมชนะกองพล909อีกผลงานขนาดนี้ยังไม่เรียกว่ารุ่งโรจน์อีกเหรอจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้สำหรับพวกเราที่เป็นกองกำลังฝ่ายน้ำเงินมันคือความน่าสลดใจสนใจเหรอนั่นสิพวกเราก็เป็นกองทัพปลดแอกประชาชนเหมือนกันเราเป็นคู่ซ้อมเป็นเหมือนหินรับมีดหน้าที่ของคู่ซ้อมคือทำให้เพื่อนทหารเก่งขึ้นเพื่อไปชนะศัตรูตัวจริงแต่เพื่อนทหารเราพวกเรายังเอาชนะไม่ได้ชัยชนะแบบนี้มีอะไรน่าภูมิใจกันเราเป็นแค่กองทัพสมมุติกองทัพสมมุติยังชนะไม่ได้เจอศัตรูจริงๆทำยังไงที่พูดก็มีเหตุผลน่าสลดใจจริงผมสลดใจเป็นความสลดใจของหวังเคอเจิงดังนั้นเราไม่มีเกียรติประวัติอะไรและไม่จำเป็นต้องสร้างห้องเกียรติยศหรือหอประวัติกองทัพหรอกแล้วปลูกฝังอุดมการณ์ยังไงเราสร้างหอประวัติกองทัพเสมือนจริงไว้บนเครือข่ายหอประวัติเสมือนจริงเหรอนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ยินเรื่องนี้ช่วยแนะนำให้ผมฟังหน่อยได้ไหมดูสินี่ประวัติกองพล808เราไม่ใช่เหรอคุณจำได้แค่มองปราดเดียวใช่นี่คือข้อมูลจากหอประวัติกองพล808กองพลเสือดาวไม่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่ประวัติศาสตร์ของกองทัพปลดแอกประชาชนก็คือประวัติศาสตร์ของเราย้ำเตือนเหล่าทหารอยู่เสมอว่าแม้กองพลเสือดาวจะเป็นหน่วยฝ่ายน้ำเงินระดับมืออาชีพแต่เราก็ยังเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กองทัพปลดแอกประชาชนอันทรงเกียรติเรามักจะบอกทหารเสมอว่าแม้ใส่ชุดทหารต่างชาติอาวุธที่ถือจะเป็นของต่างชาติแต่เราก็ยังคงเป็นหัวไชเท้าเปลือกเขียวไส้แดงหัวใจของเราจะเป็นสีแดงเสมอการศึกษาอุดมการณ์กองพลเราแบ่ง2 ส่วนแรกคือการนำประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของหน่วยพี่ใหญ่ย่างกองพล808และ909เป็นบทเรียนพื้นฐานเราผลิตคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์จัดทำหอประวัติทอออนไลน์ให้ทหารรับรู้อุดมการณ์รุ่งโรจน์ของกองทัพเราไม่ลืมจุดประสงค์แรกที่เข้ากำมาสั่งสอนให้ทหารสืบทอดอุดมการณ์ที่ดีงามและขยายผลให้รุ่งเรืองต่อไป
รายงานผู้การหน่วยย่อยที่ 3 ขึ้นฝั่งทางปีกซ้ายแล้ว อีก 20 นาทีจะอ้อมไปที่ด้านข้างเนิน 107 เพื่อสมทบหน่วยรบพิเศษที่ลงจากเครื่องทำไมไม่ประสานงานกับหน่วยบินทหารบกให้ดี เฮลิคอปเตอร์มาถึงก่อนรถถัง3 นาที 3 นาทีนะศัตรูวางกำลังยิงใหม่ได้เลยผมสื่อสารกับทางโน้นแล้วแต่สัญญาณรบกวนรุนแรงมากผมบอกพวกเขาแล้วกระแสน้ำบนนี้เปลี่ยนไปเลื่อนเข้าตีออกไป5 นาทีแต่ตะโกนยังไงพวกเขาก็ไม่ได้ยินในวิทยุมีแต่เสียงซ่าเต็มไปหมดไปแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้รับทราบจัดการคนไปแก้ปัญหาแล้วผู้การมีข่าวระเบิดซะเต็มหูเลยรู้หรือยังอะไรนายพกสติระเบิดมาด้วยล่ะหวังเขเจิงกองพล808อาถรรพ์เผิงสะน่วมได้ยินว่าเจ็บหนักเอาเรื่องนะกระดูกหักหลายท่อนนอนโรงพยาบาลมาครึ่งเดือนแล้วไปฟังใครมาสายข่าวผมฉับไว้เสมอแถมอีกอย่างหวังเขเจิงโดนลงโทษเดิมทีจะได้เลื่อนเป็นรองสนาธิการกองพลแล้วคำสั่งประกาศแล้วสุดท้ายถูกดึงเรื่องกลับเวอร์ชันที่นายรู้นะมีเข้าโครงจริงแต่เติมสีตีไข่เยอะไปหน่อยทั้งคู่ซัดกันแบบมวยวัดเซตเจียนเก๋ากองพลเสือดาวกับผู้การหานเพิง2 คนสู้ผู้การหวังเขเจิงแห่งกองพล808ไม่ได้หานเพิงโดนต่อยหน้าเขียวบวมกลับพักฟื้นที่กองพล3 วันผู้การหวังเลื่อนตำแหน่งรองสนาธิการกองทัพภาคถูกระงับประกาศเพราะโดนวินัยจากซ้อมรบครั้งก่อนนี่ข้อมูลทางการกึ่งทางการครั้งนี้หวังเขเจิงซวยจริงๆจริงฉันเองก็อยากสั่งสอนไอ้หนูหานเพิงนั่นเหมือนกันแต่เราจะทำพลาดแบบโง่ๆด้วยการมุทะลุแบบผู้การหวังไม่ได้จริงไหมจริงสุดผู้การเรื่องนี้ผมต้องเรียนจากท่านเรียนรู้อะไรก็ดูสิท่านต้อนรับหานเพิงอย่างกระตือรือร้นผิดปกติแถมยังเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้ท่านทั้งอ่อนน้อมทั้งถ่อมตัวไม่มีมาดเลยสักนิดถ้าเป็นผมทำใจลำบากจริงๆงั้นเหรอใช่แถมไม่มีใครกล้าติหรือพูดอะไรได้เลยดูเหมือนเราจริงใจและเป็นฝ่ายลุกเองเขาไปส่งสนามบินด้วยตัวเองระดับสูงสุดเลย07 หลังเสร็จการฝึกให้นำกำลังกลับหน่วยโดยตรงเซียวเหลียงรับทราบเอาชุดเบ็ดตกปลาของผู้การไปด้วยรับทราบผู้การเวลาท่านจัดการปัญหาพวกนี้ดูสง่างามและคล่องตัวเสมอคงต้องเรียนท่านอีกหลายปีไม่เรียนก็เป็นเองได้หานเผิงและพวกเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชากองทัพภาคแม้เราจะไม่ยินดีต้อนรับพวกเขาแต่ก็ยังต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านควรต้อนรับก็ต้อนรับควรเลี้ยงก็เลี้ยงไปส่งเลยมารยาทก็คืออะไรทำอย่างหนึ่งอย่ามองว่าตำแหน่งเขาไม่สูงมือยาวพอกันจะไปงัดกับเขาทำไมเขาส่งเอกสารมาฉันรับไว้เขาพูดอะไรฉันก็ฟังอันไหนมีประโยชน์ก็มาปรับใช้อันไหนไร้สาระก็ไม่ต้องใช้จริงด้วยหานเผิงกับพวกเริ่มจับข้อมูลข่าวกรองทันทีลูกไม้นี้แสบจังฉลาดมากสั่งหน่วยข่าวกรองตั้งทีมเสือดาวรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของหานเผิงเก็บไว้ในฐานข้อมูลหมดแล้วแค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปจันหน้ากับกองพลเสือดาวอีกรอบคาดว่าถ้าจะเวียนมาบรรจบคงต้องรออีก 2-3 ปีเตรียมการรับไปก่อนไม่เจอก็ไม่วนหานเผิงดวงดีแต่ถ้าสบโอกาสเมื่อไหร่จู่โจมแม่นยำกำจัดเป้าหมายให้สิ้นซากยังไงก็ต้องทำให้หานเผิงกลายเป็นเฉลยของกองพล909สักครั้งใช่เฉลยมาแล้วอย่ารีบเพลเลออาจจะเป็นปลาตัวใหญ่
ใหญ่พอสมควรเลยรีบเก็บสายผู้การห้ามขยับตั้งแต่คืนจนถึงตอนนี้ผู้การยังไม่ได้กินข้าวเลยไปบอกครัวทำกับข้าวใหม่ชุดหนึ่งเอาหัวหมูของโปรดผู้การมาด้วยต้องจัดมาให้ได้นะได้ท่านรองมาได้จังหวะพอดีไม่มาฉันก็จะไปหาผมทำไมรองฉันช่วยชีวิตฉันหน่อยพูดจะเลอะเทอะอะไรเมื่อวานซืนผมมาหาคุณไม่ยอมเปิดประตูบอกว่าจะดูข้อมูลห้ามรบกวนตอนนี้ให้ผมมาช่วยชีวิตคุณรู้ไหมฉันตกเหวไปแล้วท่านรองจริงๆนะรีบไปล้างหน้านะทำตัวให้ดูดีหน่อยผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยไปเลยไปสิเกียรติซ่อนเกินทำให้เรายึดติดหลงอำนาจทำให้เราปิดหูปิดตาตัวเองมองไม่เห็นเลยสักนิดและมองไม่ชัดด้วยว่าการปฏิรูปทหารใหม่คืออะไรมองไม่เห็นว่าวิกฤตของสงครามในอนาคตอยู่ตรงหน้าแล้วแพ้ได้ดีมากหากไม่แพ้ครั้งนี้ผมคงยังตกต่ำต่อไปหากไม่ใช่เพราะแพ้ครั้งนี้กองพล808คงไม่มีวันพบฤดูใบไม้จริงตัวผมเองตกลงไปในเหวมาหลายปีแถมยังภาคกองกำลังตกลงไปในเหวนี้ด้วยปีนจากเหวได้แล้วอะไรกันอ่านที่ผมเขียนแล้วใช่ไหมไม่เร็วดีมากเลยสำนวนยังไม่ค่อยสลัดสลวยท่านรองพูดคำนี้เราสองคนเห็นพ้องกันแล้วผมฝันไปตื่นหนึ่งฝันจริงๆตอนนั้นผมนำทีมบุกเนิน535กำลังดีใจเลยหานเพิงเดินเข้ามาบอกว่าลองมองข้างหลังดูหน่อยผมหันมองนึกไม่ถึงเนิน535มีหลุมยุบใหญ่มองไม่เห็นก้นบึ้งหันเพิงเดินเข้ามาพูดไม่ให้คุณขึ้นมาคุณก็ยังจะขึ้นมาให้ได้เขาผลักผมปึกหนึ่งผมตกลงหลุมนั่นยิ่งตกก็ยิ่งลึกตกยังไงก็ไม่ถึงก้นหลุมสักทีตอนนั้นผมตะโกนไม่มีเสียงพอตื่นมาก็เลยเขียนบทความนี้ขึ้นมายังเขียนไม่เสร็จเป็นแค่ความคิดกระจัดกระจายกลัวจะลืมจดไว้ก่อนแต่ผมก็นึกถึงคำพูดที่คุณบอกผมได้ผมพูดว่าอะไรทัศนคติเปลี่ยนหลายมุมมองก็เปลี่ยนตามเปลี่ยนยังไงผมรู้สึกว่าตัวเองหน้าด้านไร้ยางอายไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความอัปยศคืออะไรดังนั้นผมมีความคิดหนึ่งให้ศึกษาความละอายต่อความผิดทั่วทั้งกองพลปลูกฝังให้ทหารรู้ละอายจึงเกิดความกล้าเรียกร้องทั้งกองพลต้องพยายามหนักกอบกู้เกียรติกองพล808บอกเล่าความพ่ายแพ้ของเรา
ให้เหล่าทหารในกองพลได้รับรู้ตามความเป็นจริง ระดมกำลังพลให้ช่วยกันหาปัญหา และหาทางออก ที่แท้คุณขังตัวเองอยู่ที่นี่3 วัน 3 คืนบำเพ็ญตบะนี่เองรอง ไม่บำเพ็ญไม่ได้แล้ว ข้อมูลของกองพลเสือดาว ผมอ่านไป3 รอบ เต็ม3 รอบ วันแรกอ่านไปรอบ 1ผมเหงื่อตกไปทั้งตัว วันที่2กลับมาอ่านใหม่อีกรอบ คราวนี้หนาวสั่นถึงต้นคอ วันที่3อ่านอีกครั้ง คราวนี้เหงื่อแตกพลัก ตัวร้อนไปหมด แล้วผมก็เข้าใจเลยทำไมผมถึงแพ้ คณะกรรมการพันกับประจำกองพลมีมติแล้ว ศึกษาเรื่องความละอายต่อความผิด ทั่วทั้งกองพล808จุดประสงค์ชัดเจนมากคือต้องการให้ฐานทุกนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีสติตลอด ตั้งแต่นี้ไปจงสลัดความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า และภาระทางเกียรติยศทิ้งไปอย่างกล้าหาญใช้ความอับยศพัฒนา ไม่กลัวละอาย รู้จักละอาย เปลี่ยนความอับยศให้เป็นแรงผลักดัน รู้ละอายแล้วจึงเกิดความกล้า ในหอประวัติกองทัพเราจะมีการจัดพิธีเปิดป้ายจารึกแผ่นแรกในประวัติศาสตร์กองพล808ที่บันทึกความอับยศพิธีเปิดป้ายรู้ละอาย เพื่อเตือนสติทหารทุกนายโดยเฉพาะเหล่าผู้บังคับบัญชาหากกองพล808ยังไม่คิดจะพัฒนาหากก้าวไม่ทันยุคสมัยหากไม่ยืนแถวหน้าปฏิรูปการฝึกกองพล808ก็เหมือนพ่ายซ้อมรบครั้งนี้ถูกคลื่นยักษ์ซัดจนล่มสลายจมหายผู้การเสนอวางป้ายจารึกนี้ในหอประวัติกองทัพเคียงข้างเกียรติยศของกองพลเราและหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นธรรมเนียมของกองพล808ให้ประวัติศาสตร์เป็นกระจกเงาไม่ใช่แค่รัศมีว่างเปล่าหวังว่าทหารทุกนายจะมีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อลาภยศหรือคำคอนหาสามารถเผชิญหน้ากับความสำเร็จได้อย่างถูกต้องและเผชิญหน้ากับความล้มเหลวและความผิดพลาดได้อย่างถูกต้องเช่นกันลำดับต่อไปขอเชิญผู้การเปิดผ้าคลุมป้ายรู้ละอายทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะผมชื่อหวังขเจิงรองเฮอเอเชียสลักไว้ตลอดกาลสลักชื่อลงนามหนังสือทันบนทหารหากกองพล808กู้ชื่อกลับมาไม่ได้พวกเราเป็นคนบาปตลอดกาลพวกเราคือผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองพล808ผมขอแสดงจุดยืนตั้งแต่วันนี้หวังเคอเจิงจะทำแค่เรื่องเดียวรบเพื่อกู้ชื่อเสียงผมมีข้อกำหนดให้ตัวเองเพียงข้อเดียวไม่ให้เสียภารกิจกองพล808คือไม่ให้เสียชื่อหน่วยทางรบต้องไม่ล้มสหายทั้งหลายในฐานะทหารจีนเราต้องทำมันให้ได้เชื่อฟังการบัญชาของพันรบต้องชนะวินัยเป็นเลิศเชื่อฟังการบัญชาของพันรบต้องชนะวินัยเป็นเลิศนับจากนี้ทุกอย่างต้องมีฉากหลังเป็นสนามรบทุกอย่างต้องใช้มาตรฐานยามสงครามทุกอย่างต้องมีเป้าหมายเพื่อชัยชนะผมมีข้อกำหนดให้พวกคุณตั้งแต่วันนี้ปีหนึ่งกองพล808จะไม่มีการประกาศข่าวเรื่องผลงานการเชิดชูเกียรติหรือการรับรางวัลใดๆทั้งสิ้นคำขวัญปฏิบัติงานของเรารู้ละอายจึงกล้าเกรงมานะบากบั้นกุศักดิตรีคืนมา
รองสวีท่านมาได้ยังไงหงอีหลังจากกลับมาจากฐานทัพเขาหมาป่าอยากคุยกับคุณมาตลอดแต่ยุ่งมากยังไม่มีโอกาสในที่ประชุมสรุปผลคุณได้แสดงความคิดเห็นออกมาผมถือว่านั่นถูกต้องแล้วมีประโยชน์มากแต่ความคิดบางอย่างไม่ค่อยตรงกับผู้การบางครั้งผมดูออกนะพูดไม่หมดไม่อยากพูดต่อแล้วทำไมล่ะพูดไปก็ไร้ประโยชน์แถมยังผิดใจกับคนอื่นเปล่างานไม่ได้รับการแก้ไขแต่ความขัดแย้งกับเขากลับเพิ่มขึ้นไม่พูดเสียยังดีกว่าหงอีคุณมีอกติกับชูเป็นการส่วนตัวหรือมีอกติกับการจัดลำดับงานในกองพลแนวทางการทำงานระเบียบวินัยความคิดหรือเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่กันแน่หลักคือมุมมองต่อผู้การเพราะทัศนคติและคำพูดคำจาของผู้การส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งกองพลความเห็นของผมต่อเขาคือความเห็นต่อการทำงานในกองพลพูดชัดกว่านี้สิจะดีผมจะได้ช่วยประสานรอยร้าวระหว่างพวกคุณผมรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเลยสักนิดเรื่องกฎเกณฑ์และลักษณะของสงครามสมัยใหม่ไม่ฟังคำแนะนำคนอื่นผมนำหน่วยรบพิเศษซุ่มรอที่เขาหมาป่าคน7 คืนสุดท้ายล่ะเขากลับใช้ทหารรบพิเศษเหมือนทหารราบแล้วจุดเด่นของการรบพิเศษผมจะแสดงออกมาได้ยังไงคุณอาจเข้าใจผู้การชูผิดเขาพิจารณายุทธวิธีในภาพรวมทั้งหมดแล้วเขาคิดว่าหน่วยรบพิเศษคุณรอนานเกินเสียเปรียบดังนั้นถึงได้รอให้กองพันปืนใหญ่เข้าประจำที่กองพันทหารราบยานเกราะวางกำลังเสร็จถึงค่อยสั่งบุกระดมพลไม่เตรียมปืนใหญ่ไม่มีการโจมตีปืนใหญ่พวกคนบุกไปก็รักษาพื้นที่ไว้ไม่อยู่หรอกนี่มันก็ยังเป็นตำราเดิมๆยุทธวิธีแบบดั้งเดิมของเขานั่นแหละใช้ปืนใหญ่ทมก่อนให้ทหารราบวิ่งขึ้นเนินดูเหมือนจะคึกคักน่าดูแต่ผลลัพธ์จริงๆเป็นยังไงล่ะของพวกนี้ใช้กันมาตั้งแต่สมัยสงครามปลดแอกในตำราเรียนก็มีเขียนไว้หมดพวกท่านรู้แล้วฝ่ายน้ำเงินเขาจะไม่รู้หรอ 1,500 กิโลเมตรแทบตายกว่าจะลากปืนใหญ่ขึ้นไปได้หวังจะใช้พวกมันทำลายแนวป้องกันส่วนหน้าของฝ่ายน้ำเงินให้สิ้นซากสุดท้ายเป็นไงล่ะไม่ถึง10 นาทีก็โดนเขาเก็บกวาดเรียบวุฒิพูดเรื่องนี้ผมขึ้นเลยหงอีใจเย็นๆก่อนสิ่งที่คุณพูดมามันก็น่าฟังอยู่เครือข่ายเราถูกเขาควบคุมแล้วตั้งฐานปืนใหญ่ที่เนิน330ฝ่ายน้ำเงินรู้ข่าวนี้ตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วแต่ก็ไม่รีบเปลี่ยนจุดยังฝืนลากขึ้นไปอีกการหาข่าวอิเล็กทรอนิกส์เฮลิคอปเตอร์ตรวจการทางอากาศการตรวจการด้วยดาวเทียมจากโอกาสเขาจับจ้องผู้พันจูและพวกไว้ตั้งนานแล้วจะไม่โดนเขาสอยได้ยังไงล่ะฮงอีบางทีผู้การอาจจะพิจารณาไม่รอบคอบพอใช่ด้านนี้เขาอาจจะคิดไม่รอบคอบแต่เรื่องจัดฉากสร้างภาพให้ผู้บังคับบัญชาดูเขาคิดได้รอบคอบสุดๆเลยล่ะพูดตรงๆแค่ใช้ซ้อมรบมาเป็นละครเวทีไม่ใช่ล่ะหลักปฏิบัติทหารรบพิเศษสังหารศัตรูระยะประชิดเราซุ่มอยู่ใต้จมูกศัตรูแล้วแต่กลับสั่งให้เราบุกจู่โจมเหมือนทหารราบนี่มันผิดหลักการรบโดยสิ้นเชิงหากแยกปืนใหญ่2 กองพันไปตั้งไว้ที่จุดอื่นที่อยู่ห่างจากกันพอสมควรถ้ากองพันทหารราบยานเกราะที่1สามารถตามกำลังหลักออกมาได้กองพันต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ชิงลงมือก่อนรบกวนคลื่นแม่เหล็กของฝ่ายน้ำเงินก่อนตู้บัญชาการดิจิทัลเคลื่อนที่ไปกับกองบัญชาการไม่ใช่ส่งไปกับกองพันยานเกราะนั่งรถไฟไปทำแบบนี้กองพันทหารราบยานเกราะ2 หน่วยเข้าตีทางด้านหน้าเนิน535พร้อมกันหน่วยรบพิเศษของผมก็เข้าโจมตีสายฟ้าแลบและรอบโจมตีจากทางด้านข้างและด้านหลังผมกล้าเลยกองพล909ไม่มีทางลงเอยแบบวันนี้แน่หงอีผู้การเองก็เสียใจมากเรื่องนี้วันหลังอย่าพูดถึงมันอีกเลยไม่พูดผมไม่พูดทุกคนต่างไม่พูดทำเป็นคนดีประนีประนอมกันไปหมดนี่สรุปบทเรียนเหรอเริ่มมาก็วางทนว่า7 เสีย 3ใครจะกล้าพูดอีกสิ่งที่คุณพูดมาผมจะไปกล่อมผู้การเองหงอีหลังจากนี้คุณวางแผนยังไงต่อไปมีความคิดอะไรไหมผมอยากลาออกว่าอะไรนะผมยืนหยัดมาตลอดกองทัพเราจะไม่รอให้ศัตรูบุกถึงประตูบ้านถึงรู้ว่าศัตรูหน้าตาเป็นยังไงให้หน่วยเรารู้สงครามในอนาคตแท้จริงแล้วมันเป็นแบบนี้มันรบกันแบบนี้
พวกเจ้าสงครามสมัยใหม่เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน ไม่เคยเผ็ด ก็ต้องเคยเห็นพริกผ่านตาบ้างไม่ใช่เหรอกองทัพเราจะรอให้ศัตรูบุกมาถึงประตูบ้านไม่ได้ ถึงค่อยรู้ว่าศัตรูหน้าตาเป็นยังไง ให้หน่วยเรารู้ สงครามในอนาคตแท้จริงแล้ว มันเป็นแบบนี้ มันรบกันแบบนี้ เพราะเจ้า สงครามสมัยใหม่เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน ไม่เคยเผ็ด ก็ต้องเคยเห็นพริกผ่านตาบ้างไม่ใช่เหรอไอ้หมูโง่หลายปีมานี้ แม้บนโลกจะเกิดสงครามสงครามก่อการร้าย911หรือเรียกว่าการลอบโจมตี ผมเรียกสงครามดีกว่า สงครามรัก สงครามอัฟกานิสถานและลิเบียล่าสุด วิกฤตซีเรีย และเหตุการณ์สู้รบร่วมสมัยต่างๆ มันทำให้เราเห็นกระบวนการ แนวโน้มการพัฒนาสงครามสมัยใหม่ แต่ยังไงพวกเราก็เป็นคนนอก ส่วนใหญ่เราเห็นภาพจากทีวี สถานการณ์การรบและข่าวกรองที่เราได้รับ ส่วนใหญ่เป็นแค่เศษซากที่คัดกรองแล้ว หรือเป็นแค่ความรู้หลังเกมที่กลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วหลังสิ้นควันปืน อย่าหวังจะขุดคุยความลับของผู้กุมอำนาจในสงครามได้จากอินเทอร์เน็ต เพราะทหารจีนในยุคปัจจุบันน้อยคนจะได้สัมผัสสนามรบจริง สนามรบโหดร้าย สงครามฉับพลัน สถานการณ์รบไม่แน่นอน สงครามรถกระบะสุดขบขันทำให้รถกระบะเป็นเทพเจ้าแห่งสนามรบ ใครจะไปนึกถึง สิ่งนี้จะทำให้ทหารจีนเผชิญสงคราม วินาทีแรกที่เปิดยิงจะอยู่ในสภาวะแปลกถิ่น ตึงเครียด หวาดกลัว สมองว่างเปล่า ต้องรอจนกว่าจะผ่านพ้นความผิดพลาด การสูญเสียกำลังพรหมหาศาลและเสียหายทรัพย์สินแล้ว ถึงจะมีโอกาสได้โต้กลับ หาทิศทางตอบโต้ จีนเป็นประเทศที่รักสันติ ดินแดนแห่งมารยาทอารยธรรม 5,000 ปี อีกทั้งเรายังมีรากฐาน เศรษฐกิจที่มั่งคั่ง และกองทัพที่แข็งแกร่ง เชื่อว่าตราบใดที่เราไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน สงครามจะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างไร้สาเหตุ ไอ้หมูเซอร์หมูโง่ที่รอโดนเชือดสถานเดียว เสียเทินยังไม่เลิกงานอีกเหรอ ท่านเองก็ยังไม่กลับบ้านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมเพิ่งดูรายงานสรุปผลซ้อมรบตัดสิน 2017 เสร็จ ดูเหมือนกระทบทั้ง2หน่วยงานมาก ใช่ กองพล808และ909พวกเขาสรุปผลกันอย่างจริงจังมาก แม้ระดับการรับรู้ของทั้ง2หน่วยจะต่างกัน แต่พบปัญหาและมีทิศทางในการแก้ไข นั่นก็ถือว่าคุ้มค่าที่จะชื่นชม มีข้อมูลสำคัญไหม ผมขอตัวก่อน ผู้บัญชาการไม่ใช่ความลับหรอก คุยกับเพื่อนในเน็ต เรื่องหัวข้อการปฏิรูปทางทหารน่ะ เจ้านี่พอโมโหก็ด่ากลาดเลย แต่บางครั้งสิ่งที่เขาด่าก็แทงใจดำชะมัด งั้นเหรอ เชิญนั่ง ผู้บัญชาการ กระสุนนัดนี้ดูเดือดหน้าดู ใช่ไหม ผมเคยอ่านบทวิเคราะห์เขา เขาคิดล้ำสมัยมาก นำไปปฏิบัติได้จริง สร้างกองกำลังน้ำเงินมืออาชีพ ก็ได้แรงบันดาลใจมา จากไอ้เจ้ากระสุนเงียบนี่แหละ ถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นแฟนคลับเขาด้วยสิ ยิ่งกว่าแฟนคลับอีก เรียกว่าแฟนพันธุ์ทูแท้เลยดีกว่า บางครั้งการได้คุยกับผู้บ้าทาน ช่วยเปิดมุมมองให้เรา เห็นด้วย ก่อนมาที่กองทัพภาคนี้ ผมมักจะคุยกับกระสุนคนนี้บ่อยๆ เคยเถียงกันด้วยซ้ำ โครงสร้างบางอย่างในการจัดตั้งกองพลเสือดาว ก็เกิดมาจากการปะทะคามกับเจ้ากระสุนนี่แหละ นึกไม่ถึงจะมาทำสำเร็จ กองทัพภาคที่ 1นี่เอง ท่านคือดาบกรีดนภาคนนั้นสินะ ท่านนี่ยั่วยุยิ่งกว่าเดิม ผมมักจะสวมบทเป็นฝ่ายน้ำเงิน จี้จุดอ่อนเขา หาทางให้เขาเต้นผางขึ้นมา เขาตอบโต้ยังไง ดูสิ เขาด่าผมประจำ อะไรเนี่ยดูสิ ไอ้หมู คือหมูที่ต้องอาทิ้งสถานเดียว ด่าได้ดีนะ หมูโง่ฟัง แกที่เอาแต่กิน ก็เหมือนเนื้อบนเขียงนั่นแหละ รอให้เขามาสับมาเชื่อตามใจชอบ ไม่มีคุณสมบัติพอ จะมาเสนอหน้าในบ่อทานให้เสียเวลาหรอกใส่หัวกลับเล้าหมูไปซะ รีบแจ้งหัวหน้าโรงครัวทันที เย็นนี้ทำกับข้าวเพิ่มพิเศษ ก่อนแกตาย บอกให้เอาบุญ ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างไร้สาเหตุ ตราบใดคิดจะก่อสงคราม แค่ตด จุดระเบิดถังดินปืนให้ลุกเป็นไฟได้ กระสุนนัดนี้กลิ่นดินปืนแรงมาก ผมจะส่งกระสุนให้เขาเอง คุณกระสุน ไว้ชีวิตหมูด้วย
ต่อหน้ากองทัพต่างชาติที่แข็งแกร่งการเสียเปรียบของเราเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องเตะพวกหมูเซอร์กับพวกสมองหมูออกไปจากบอร์ดให้หมดแม้แต่ผมยังกล้าด่าเราถึงจะมีสภาพแวดล้อมที่แท้จริงมาโทษประเด็นกันได้ช่วงนี้กระสุนเงียบขับเคลื่อนโดยภารกิจเขาได้วิจัยยุทธวิธีและลักษณะเด่นของกองทัพต่างชาติในหลายสนามรบไม่กี่ปีมานี้เมื่อศึกษาข้อบกพร่องกองทัพเราก็พบว่ามีหน่วยทหารและหน่วยงานจำนวนมากไม่มีการป้องกันเลยเมื่อถูกโจมตีฉับพลันทำตัวเหมือนกระเป๋าไม่ใช่ของตัวเองความประมาทชาชินแบบนี้น่ารังเกียจจนรับไม่ได้พูดกว้างๆเขาหมายถึงใครหมายความว่าไงทำไมไม่รับมือเขาไม่อยากเล่นกับท่านแล้วนี่มันทหารแบบไหนกันเขาเป็นแบบนี้ประจำโยนระเบิดทิ้งไว้ลูกหนึ่งแล้วก็จากไประเบิดจะไปโดนใครเขาไม่เคยสนใจหรอกแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะโผล่ออกมายิงปืนใส่อีกสัก2 นัดแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลายครั้งพลทหารตัวเล็กใช้งานให้ถูกที่ถูกทางเขาก็สามารถล้มจอมพลได้นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ผู้บัญชาการเชิญเจ้านี่เก่งแฮะผู้บัญชาการเชิญตรงจุดนี้คล้ายๆฐานเพลิงเลยที่ผมนึกไม่ถึงยิ่งกว่าคือหวังขะเจิงได้ยินว่าเขาตั้งป้ายจารึกรู้ละอายสลักความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไว้ป้ายนั่นวางไว้ในหอประวัติกองทัพจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเรื่องนี้ผมยังไม่เคยได้ยินท่านเห็นยังไงตอนนี้ผมยังดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วหวังเคอเจิงคิดอะไรอยู่กันแน่แถมในรายงานสรุปผลของพวกเขาไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่คำเดียวเห็นส่วนตัวว่าแพ้ครั้งนี้รวมคณะกรรมการพันข้าประจำกองทัพพาโคระงับการประกาศคำสั่งเลื่อนตำแหน่งของเขาคงส่งผลกระทบต่อเขาไม่น้อยคนอย่างหวังเคอเจิงเปิดเผยตรงไปกล้าขัดขานและกล้าที่จะตัดแขนรักษาชีวิตเรื่องที่คิดตกแล้วอะไรก็คุยกันง่ายแต่ถ้าเรื่องไหนเขาคิดไม่ตกก็เป็นพวกที่รับมือได้ยากเหมือนกันแต่มีจุดหนึ่งคือวินยูชนสละจุดด่างส่งเสริมผู้มีปัญญาผู้กล้าตัดแขนรักษาชีวิตก็ประมาณนั้นมีประเด็นอะไรบ้างบางคนก็บอกว่าที่เขาทำแบบนี้เป็นการเอาความอับยศไปแปดเปื้อนประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของกองพล808การเอาไปไว้ในหอประวัติกองทัพถือเป็นการดูหมิ่นเกียรติยศเป็นการลบหลู่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษทหารบางคนบอกว่านี่แค่สร้างภาพหวังเคอเจิงอยากให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงออกหน้าสั่งให้เขาขนหินก้อนนั้นออกไปซะถ้าหวังเคอเจิงสามารถสร้างภาพนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งมันก็ใช้ได้นะเราไม่ต้องออกหน้าถ้าออกหน้านั่นแหละถึงจะสร้างภาพทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่กองพล808นะเดิมทีก็เป็นพวกที่ใครจะไปแตะต้องไม่ได้อยู่แล้วในเมื่อตอนนี้เขาอยากจะบำเพ็ญตบะด้วยตัวเองไม่ใช่เหรอก็ดีนี่ก็ปล่อยให้เขาบำเพ็ญไปสิงั้นเราก็แค่ไม่ต้องไปก้าวก่ายไม่ต้องไปรบกวนไม่ต้องแสดงท่าทีปล่อยเขาไปดีเอาตามความต้องการของผู้บัญชาการจริงด้วยสนาธิการช่วงนี้มีบางเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญนะหมายถึงด้านในเร็วๆนี้คณะกรรมาธิการทหารกลางมาตรวจเยี่ยมกองทัพภาคเราแล้วก็ได้พบปัญหาบางอย่างในหน่วยทหารของเราจุดที่เด่นชัดที่สุดคือจิตสำนึกรับรู้ภัยเบาบางมากโดยเฉพาะด้านการบริหารจัดการดูแลรักษาความปลอดภัยประจำวันที่มีช่องโหว่อยู่จุดนี้จะไม่ให้ความสำคัญไม่ได้แล้วให้กองพลเสือดาวดีไหมเริ่มปฏิบัติการเพื่อเตือนให้หน่วยงานเหล่านี้ตระหนักมองจากมุมใกล้เคียงการรบจริงควรทำดูนะถ้ามัวแต่ส่งหนังสือแจ้งเวียนลงไปส่วนใหญ่มักจะไม่ได้รับความสนใจหรอกท่านรองมีอะไรรีบร้อนขนาดนี้ผมก็นึกว่าคุณอยู่ในหอพักซะอีกนี่ไปไหนมาไปสนามฝึกทะเลตั้งแต่ก่อนเย็นกอง102กอง1,300ซ้อมยิงทะเลยิงไม่โดนไปครึ่งหนึ่งมันน่าโมโหหนักผมเลยสั่งว่าคืนนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหาเหตุผลว่ายิงพลาดทำไมนี่มันขายหน้าชัดๆผู้พันจูหลงเซิงก็อยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอให้เขาจัดการไปก็น่าจะพอแล้วนี่วันมะรืนคนจากกองทัพก็จะมาแล้วมาทดสอบยิงกระสุนจริงทางทะเลของรถรบจู่โจมบอกมาจะวางใจได้ยังไงถ้าไม่ไปดูด้วยตัวเองคงไม่รู้เห็นแล้วตกใจจริงๆกองพันที่3เพิ่งมาสนามฝึกชายฝั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนพอลงน้ำยิงกระสุนจริงปุ๊บผมเห็นคุณดูจะคุมสติไม่อยู่แล้วนะคุณพูดถูกเพ่งผมร้อนใจจริงๆนะมะรืนเขาจะมาทดสอบถ้าเอาผลงานยิง10 โดน 5ไป
ให้ผู้บังคับบัญชาดู หน้าตาผู้การกองพล909อย่างผมจะเอาไปไว้ที่ไหน จะเอาไปไว้ที่ไหนก็ต้องแขวนไว้บนคอตัวเองนั่นแหละ ใจร้อนกินเต้าหู้ร้อนไม่ได้ จะมาเร่งตอนสุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์ทำไมไม่แจ้งล่วงหน้า ขอเวลาสักครึ่งเดือนก็ยังดี ใช่ไหมล่ะ นี่เล่นทำเอาหัวมุนกันไปหมด เรียนแบบผานเผิงหรือเปล่า ชอบลอบโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว โทษเบื้องบนอย่างเดียวไม่ถูก ปกติฝึกทางทะเลน้อยเกินไปเหลืออีก3 วันจะทดสอบ เพิ่งมาจัดฝึกทางทะเล ผลงานไม่ดีก็ปล่อยไป ขอแค่พวกเขาพยายาม ผมเชื่อว่าคะแนนมันจะดีขึ้นเอง ผมว่า ไม่เหมือนท่านรองพูดเลย ท่านรองผู้การ รองผู้การจะบอกว่าไม่มาแล้ว เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไร พูดอะไร ไม่ได้ยินอะไรเลย ผมถามท่านรองเมื่อกี้ผมพูดอะไร ท่านว่ารองเมืองไม่ควรพูดแบบนี้ ไม่มั้ง ใช่ รอง ปกติท่านไม่เคยพูดจาแบบนี้เลยนะ เบื้องบนจะมาทดสอบ ยังไงเราก็ต้องแสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาสิ จะมาบอกว่าไม่ดีก็ให้มันไม่ดีไปได้ยังไง เราชูกอง102มีทหารใหม่เยอะพบรถกับเพลยิงเป็นทหารปี 2 แถมเป็นยุทโธปกรณ์ใหม่ เพิ่งลงน้ำครั้งแรก ยิงดีได้ยังไง รองผู้การจูเคยเสนอแผนฝึกทางทะเล แต่คุณก็มักจะอ้างเหตุผล เรื่องความปลอดภัยและความมั่นคง แล้วก็ไม่อนุมัติ ยิงได้แค่บนบก ไม่อนุญาตลงน้ำพอตอนนี้ไล่ลงน้ำกันหมด มันจะยิงดีได้ยังไงล่ะ ปิงข่าย ก่อนหน้านี้ทะเลไม่ดีใช่ไหม คุณบอกเองนี่ว่า ทหารใหม่เพิ่งลงน้ำครั้งแรก ถ้ารถจมคนตายจะอธิบายยังไงทำไมลงน้ำยิงกระสุนจริงได้ล่ะ ท่านรอง นี่ท่านหาเรื่องชัดๆ ท่านรอง ประชุมอะไรก็เริ่มกันเถอะ เริ่มเถอะ ประชุมวันนี้คือการมาถกเถียงกัน เป็นอะไรซุยเสี่ยวชุน กินยาผิดซองเหรอเหลาชู พูดจะให้มันดีๆหน่อย ที่เรียกพวกคุณมาวันนี้ เพื่อจะประชุมกัน ศึกษาวิจัยสาเหตุที่พ่ายแพ้การซ้อมรบ วิเคราะห์ปัญหากองพล909หวังว่าจะปรับความเข้าใจกันทำไมต้องมาจัดตอนกลางคืน คุณนี่จริงๆเลย ผมก็นอนไม่หลับ ก็ได้ ว่ามา มีอะไร หลังจากเราพ่ายแพ้ทหารในกองพลสั่นคลอนความคิด ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ แต่คณะกรรมการบริหารคิดอะไร กับยังไม่ตรงกัน เส้นทางพล909อนาคตจะไปทางไหนศึกกู้ชื่อจะรบยังไงในวันข้างหน้า ถ้าเรา3 คนยังคิดไม่ตรงกัน งานหลายอย่างในกองพลก็ไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น อีกเรื่องหนึ่งมีปัญหาทุกคนรู้แก่ใจ บางครั้งก็เห็นแก่หน้าทำเป็นมองไม่เห็น เงียบไม่พูด ผมถือว่านี่คือการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง แสดงถึงความไม่รับผิดชอบ หวังว่าตั้งแต่วันนี้ เราต้องเอาเรื่องนี้มากางคุยกันให้ชัด ว่ากันที่เนื้อผ้า และว่ากันที่ตัวบุคคลด้วย เกิดอะไรขึ้นท่านรอง มีปัญหาก็ต้องเผชิญหน้า ใช่ไหม แต่พวกเราแพ้เหรอ ผู้บัญชาการไม่ได้ตำหนิอะไรสักคำเดียว จริงไหม เราจะมาดูถูกตัวเองกันทำไม ผมไม่เห็นด้วยที่จะใช้คำว่าหาเรื่องทะเลาะ พูดออกไปมันเสียภาพลักษณ์ซ่อน ต้องสามัคคีกัน ถึงจะไปในทิศทางเดียวกันได้ สามัคคีกันก้าวเดินให้เป็นจังหวะเดียวกัน ท่านรองมา ฝึกมีปัญหาเหรอ รีบแก้ รีบดำเนินการทันที แบบนี้ก็จบไม่ใช่เหรอ ติงคาย พูดสิ ฟังอยู่ ตอนนี้ไม่ใช่ให้ฟังแต่ให้พูด ในเมื่อท่านรองอยากจะกางปัญหา คุณก็พูดออกมาสิถกออกมาให้หมด คุณว่าที่พูดเมื่อกี้ มีเหตุผลไหม เรื่องนี้ ผมรู้สึก ท่านผู้การกับท่านรองพูดมีเหตุผล ใช่ มีเหตุผลทั้งคู่ งั้นก็ไม่เรียกว่าหาเรื่อง เรียกว่าอะไร หารือ หารือปัญหา เราชู คุณแค่ทำตัวเป็นกาวใจกลบเกลื่อนปัญหา เป็นกาวใจไม่ใช่งานท่านรองเหรอ ผมรู้
พักนี้มีสหายบางคน รายงานเรื่องปัญหาบางอย่าง อารมณ์ไม่พอใจออกมา ผมรู้ ปัญหาอะไร อารมณ์แบบไหน ว่ามาสิเหล่าหงอีเขาไม่ได้มีอกติ ผลงานในศึก 2017 ไม่น่าพอใจ ตั้งแต่เริ่มเขาพกความไม่พอใจมาเต็มหม้อเขาซ้อมรบด้วยอารมณ์ส่วนตัว คุณนึกว่าผมไม่รู้เหรอ แน่นอน เขาพูดก็มีเหตุผลอยู่นะ แต่แผนรบถูกกำหนดโดยคณะกรรมการพันแล้ว ไม่ว่าคุณเห็นยังไง ก็ต้องปฏิบัติอย่างเด็ดขาด ห้ามโลเล เขายังเก็บอารมณ์แบบนั้นมาจนถึงตอนนี้เทมคนลาออก จะทนอารมณ์นี้ได้เหรอ มีอะไรอีก ยังมีจูหลงเซิงอีก เขาก็โดนหงอีกกระทบไปด้วย ตอนนี้ก็มองนั่นไม่เข้าตา มองนี่ไม่พอใจไปหมด ความขัดแย้งแบบนี้หลุดออกไปเราทานจะมองผู้นำกองพลเรายังไง แล้วต่อไปงานของเราจะเดินหน้าได้ยังไง บ่นไปเสียสุขภาพจิต มองโลกให้กว้าง และมองการไกลหน่อย ใจกว้างหน่อย เปิดหูเปิดตาให้กว้าง อย่าเอาแต่อารมณ์ขุ่นมัวส่วนตัว มาระบายใจ ความจริงแล้วนี่เป็นนิสัยที่ไม่ดีเอาเสียเลย ติงขาย สั่งให้ไปคุยกับหงอีนะ คุยยังไงบ้าง ผมยังไม่มีเวลา ผมไปหาหงอี้มาแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าใครบ่นหรือใครไม่พอใจ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือทำไมพวกเขาถึงโกรธและบ่นพร่ำเพ้อ เราไม่รู้เลยว่าสาเหตุคืออะไร ผมว่า ไม่พอใจกองพลเสือดาว ทุกคนไม่คุ้นเคยกับกองพลเสือดาว ไม่ชินกับการซ้อมรบที่ไม่รักษากฎ ดังนั้นทุกคนเลยรู้สึกว่าเราทำตามกฎระเบียบทำตามความต้องการของหลักสูตรการฝึกอย่างซื่อสัตย์ แต่ผลที่ออกมาตอนรบกันจริงๆกลับกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ต่อไปเราจะจัดการฝึกกันยังไง ทุกคนต่างก็รู้สึกมืดแปดด้านทำตัวไม่ถูก ผมคุยกับผู้บังคับกองพันและกองร้อยมาหลายคน พวกเขารู้สึก ถ้ายังฝึกแบบนี้อยู่ ถ้ารบกันอีกก็คงต้องแพ้อีก เพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นในการฝึกเลยไม่สูง พูดจบแล้ว ใช่ พูดถูก ไม่มีกองพลเสือดาว ไม่มีกองกำลังฝ่ายน้ำเงินมืออาชีพ ฝึกของเราไปได้ดี แต่ซ้อมรบกับเสือดาวแค่ครั้งเดียว เรากลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว คุณว่านี่ปัญหาอะไร ผมมองว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กองพลเสือดาว แต่อยู่ที่ตัวเราเอง อุดมการณ์หลายอย่างทัศนคติยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เห็นว่า เรายังไม่ได้หาปัญหาที่มีอยู่ในตัวเอง ฝึกใกล้เคียงการรบจริง ปัญหาของเราเอง ถ้าครั้งนี้เราไม่ได้เผชิญหน้ากับกองพลเสือดาว แต่เป็นการปะทะกับกองพล808โดยตรง สถานการณ์จะเป็นยังไง พวกคุณเคยคิดไหม ไม่เคย ผมเคยคิด นั่นแหละการดวลที่สมศักดิ์ดิษรีระหว่างเสือใต้กับเสือเหนือ นั่นถึงจะเป็นการประลองฝีมือที่แท้จริง ของกองพลหันราบยานเกราะที่ทันสมัย2 หน่วย การประลองกับยอดฝีมือ ถึงจะแพ้ก็ยังทรงเกียรติ เรากล้าได้กล้าเสีย ผมยอมรับได้ เราชู แต่เรากลับเอาชนะหน่วยรบสมมติ ที่มีกำลังแค่ครึ่งกองพลที่คุณดูถูกไม่ได้ อย่างดื้อรั้นหัวชนฝา ชูคอไม่ยอมรับความจริง คุณไม่รู้สึกสลดใจบ้างหรอ สลดใจอะไรกัน ก็ความคิดที่ผิดพลาดของคุณนี่แหละ ที่ขัดขวางการปลดแอกทางความคิดของทหารในกองพล909ทำให้ไม่เห็นความสำคัญ และความจำเป็นของการปฏิรูปการฝึก คุณ ผมทำไม ผมว่าคุณไม่ได้จะมาถกปัญหา แต่ตั้งใจมาเล่นงานผมชัดๆ ผมขอไว้ความเห็น เป็นความรับผิดชอบของผม ผมจะไม่ปัดความรับผิดชอบ ผมผิดจริง ผมจะเขียนรายงานสำนึกผิด กองพล909ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณจินตนาการไว้หรอก ว่าป่วยหนักจนรักษาไม่หาย ผมจะยืนหยัดในมุมมองตัวเอง เพื่อกิรติยศกองพล909ไปล่ะ ผู้การจะไปไหนดึกขนาดนี้ สนามฝึกทางทะเลของกองพัน2ผมยังไม่ได้บอกให้เลิกประชุมเลยนะ ผู้การ ผมยังมีเรื่องจะพูดอีก ฟังผมพูดให้จบก่อน ตกลงไหม มา นั่งตรงนี้มา ลอง ขอพูดหน่อย ผมเป็นเสนาธิการ ฝึกงานหลักที่ผมดูแล ปัญหาเรื่องฝึก ความรับผิดชอบอยู่ที่ผม ผมขอตำหนิตัวเอง ช่วงก่อนหน้านี้ หงอี้กับจูหลงเซิงเคยคุยกับผม เรื่องความคิดที่จะปฏิรูปการฝึก ทั้งคู่ส่งแผนฝึก และโครงการใหม่ที่เป็นรูปธรรม ผ
ผมดูแล้ว แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ บางจุดไม่ปลอดภัย ตีกลับให้แก้ไขใหม่ รอให้สมบูรณ์แล้วค่อยรายงานคณะกรรมการพันโคกกองพล ผมรู้สึกว่าเป็นเพราะผมไม่ได้เร่งรัดงานนี้ให้เป็นจริง ไม่เกี่ยวกับผู้การรายงานไหม ผมรู้หมดแล้ว ไม่ใช่ความรับผิดคุณ ได้ยินว่าพวกคุณยังประชุมกันไม่เสร็จ ผมก็เลยรีบมาที่นี่หลงเซิงมาได้จังหวะพอดี บอกความคิดคุณหน่อย เรื่องแผนไกลไว้ก่อน แค่ภารกิจที่ผู้การชูให้เราทำคืนนี้ ผมกับผู้บังคับรถอีกหลายนาย ได้ปรับปรุงแผนการฝึกใหม่ ทุกคนช่วยกันคิดไอเดียเยอะมาก เตรียม2 แผน มีเป้าหมายย่อยหลายจุด เน้นการฝึกที่เข้มข้นตรงเป้าหมายเป็นหลัก วิธีควบคุมคันเร่งในคลื่นลม จังหวะเล็งยิงกับความเร็วเดินเรือ มา ลองดูนี่ แผนแรก กลุ่มแรกฝึกบนหาดทราย รถไม่ต้องลงน้ำเล็งยิงไปที่ทุ่นไฟที่ลอยอยู่ในทะเล เน้นฝึกเพลยิง กลุ่ม 2 ฝึกขับขี่ทางทะเล เน้นคนขับรถพลขับพลสื่อสาร และพลตรวจการ ลงฝึกในทะเลพร้อมกับรถ เรามีแผนสำรอง คือการเชิญอดีตพลขับ และเพลยิงฝีมือดีที่ปลดประจำการไปแล้วกลับมา เชิญทหารปลดประจำการกลับมาเหรอ ใช่ เชิญพวกเขามาเป็นครูฝึกชั่วคราว โทรหาเขาเรียบร้อยแล้ว พวกเขาจะกลับมาเหรอกองทัพต้องการตัว ทุกคนดีใจมาก มีทั้งนั่งเครื่องบิน มีทั้งนั่งรถไฟความเร็วสูง กำลังรีบเดินทางมาที่นี่กันคืนนี้เลย ขาดครูฝึกที่มีประสบการณ์จริง หวังจินหม่านจากกอง1,200มาด้วยไหม มาแน่นอน ดีมาก ขอเข้ามา ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เขาเป็นทั้งผู้บังคับรถและเพลยิงระดับหนึ่ง ยังเป็นครูฝึกตัวอย่างของเราด้วย ใช้ได้นี่ผู้พันจู นึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะคิดไอเดียนี้ออก ผมว่ามือใหม่สมัยนี้ไม่ใช่ว่าฝีมือไม่ดี แต่ประสบการณ์ปฏิบัติจริงน้อยเกินไป ผมเลยลองโทรไปหาหวังจินหม่านและทหารเก่าอีก 2-3 คนเล่าสถานการณ์หน่อย จัดการทะเลผิดปกติยังไงดี หวังจินหม่านยังถ่ายทอดประสบการณ์การฝึกส่วนตัวให้พวกเราฟังด้วย เขาบอกทีหลังระยะทางไกลผู้ทางโทรศัพท์คงไม่ชัดเจนสู้เขาเดินทางมาหาเองเลยดีกว่า ดีมาก ดี สมเป็นสหายศึกเก่ากองพล909ได้พวกเขามาช่วยหนุน การทดสอบครั้งนี้มีหวังแล้ว ตอนนั้นไม่อยากปล่อยพวกเขาไปเหมือนกัน การฝึกกบต้องอาศัยบุคลากรเป็นหลัก แต่นี่เป็นแค่แผนสำรองชั่วคราว ไม่ใช่การแก้ปัญหาในระยะยาว ถ้าระบบการฝึกไม่ปฏิรูป เอาแต่ยุ่งกับการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าแบบนี้จะไปรอดได้ยังไง ผู้การ ท่านว่าแผนนี้ของผมใช้ได้ไหม ใช้ได้ ได้เลย ดี งั้นผมขอตัวกลับไปที่สนามฝึกก่อนนะ พวกท่านประชุมกันต่อเถอะ ไปเถอะ ผู้การ ท่านรองสนาธิการ มีประโยคหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าพูดออกมาจะเหมาะสมไหมหลงเซิง นี่การประชุมคณะกรรมการ คุณคือกรรมการ มีอะไรว่ามา เลิกถือตัวท่ายอมแพ้ เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว หลอกตัวเองเหรอเล้าชู ผมว่าคำพูดนี้ ฟังระคายหูแต่แฝงความจริง กลับไปคิดทบทวนดีๆ ฮัลโหลเสี่ยปิง ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าฉันกลับไปไม่ได้จริงๆ งานยุ่งมาก พ่อช่วยไปเยี่ยมบ่อยๆหน่อย นิสัยท่านเป็นยังไงเธอก็รู้ ฉันต้องไปประชุมแล้ว แค่นี้ก่อนนะ คนครบยัง ครบแล้ว มีเรื่องอะไรด่วนขนาดนั้น ถึงกับต้องเรียกประชุมดึกดื่นแบบนี้ เซเทอร์สันมีภารกิจใหม่ ภารกิจอะไร
กองทัพภาคจะดำเนินการตรวจเช็คขนาดใหญ่เรื่องจิตสำนึกในการป้องกันความปลอดภัยให้พวกเราช่วยสนับสนุนการศึกษาด้านความมั่นคงด้วยการเริ่มปฏิบัติการขนาดเล็กสักครั้งหนึ่งเข้าไปคุยข้างในกัน เสี่ยปิงโทรมาแล้ว เร่งให้กลับไปถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหม จะมีเวลาไหนประชุมไหน ห้องประชุม ดี แถวตรงนั่งลงผู้บัญชาการมีจุดประสงค์อะไรเซินเพิ่งเรียกผมไปลองดูนี่ก่อนนี่คือเคสล่าสุดที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกองกำลังฝ่ายศัตรูพยายามแทร็กซึมหน่วยสำคัญของกองทัพเรามีรายงานวิเคราะห์รองธงเขียน ท่านหมายถึงรายงานวิเคราะห์ช่องโหว่การบริหารจัดการความปลอดภัยของกองทัพภาคคันนั่นเหรอ ใช่สรุปคือผมอ่านจบผมเหงื่อตกไปทั้งตัวเลยล่ะ ต้องแจ้งเตือนหน่วยงานเหล่านั้น รายงานผู้บังคับบัญชาให้รีบแก้ไข ใช่เสยเท่าจัดลำดับงานหน่อยหลิวซานซานเฟิงเซี่ยวเซิงมาร่วมด้วยรีบวางแผนเร็วสุดเรื่องจัดทำแผนการยุทธผมพร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วแต่เรื่องเขียนเอกสารแจ้งเตือนเนี่ยคงต้องให้ท่านรองเป็นคนนำทัพทำนะ เอกสารผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว ผู้การให้ฝ่ายยุทธการมาเกี่ยว เพื่อให้คุณไปแจ้งเตือนอย่างเป็นรูปธรรมสถานการณ์แบบไหน แจ้งเตือนแล้วได้ผลดีสุด งั้นก็บอกระดับความหนักเบาหน่อยตอนเราทำแผนจะได้มีเกณฑ์อ้างอิง ต้องการระดับไหนล่ะ ไม่ใช่คือระดับความแรงไงเสพูดลำบากใช่ไหมงั้นผมพูดเองแล้วกันผมเข้าใจความกังวลของเสเท่าปฏิบัติการครั้งนี้ของเราให้ลงมือหนักหน่อยหรือแบบนุ่มนวลจะเอาให้กริกไปเลยหรือแค่พอเป็นพิธีเสี่ยวเซิงรู้ใจฉันที่สุดลงมือเบาๆมันจะได้ผลละหวานเป็นลมขมเป็นยาไม่อย่างนั้นให้เสือดาวทำไมดูที่ช่องโหว่ว่าใหญ่แค่ไหนอย่างเช่นบางหน่วยไฟวอลไม่อัปเดตมาครึ่งปีแล้วแถมไม่เคยตรวจสอบตัวเองเชิงรุกเลยหน่วยพวกนี้แหละต้องลงมือให้หนักเอาให้ดังให้พวกเขาได้บทเรียนบ้างและยังมีบางหน่วยถึงจะไม่ใช่หน่วยงานที่สำคัญระดับชี้เป็นชี้ตายแต่ก็เตือนหลายครั้งแล้วนะกลับไม่มีปฏิกิริยาผู้การท่านว่าไงผมว่าลงมือนุ่มนวลหน่อยท่านหมายถึงคลังเก็บยุทโธปกรณ์และยานพาหนะของกองทัพภาคฝีงั้นเหรอนุ่มนวลแบบไหนแค่พอเป็นพิธีก็พอยังมีคลังน้ำมันกองทัพภาคไทยนี่เป็นปัญหาเด่นที่คณะตรวจสอบกรรมาธิการทหารกลางพบตรวจพบตอนมาเยี่ยมชมกองทัพภาคเราครั้งล่าสุดหน่วยงานนี้แบกไม่ธรรมดาแฮะ แค่พอเป็นพิธีจี้จุดตาย ไม่ใช่แค่เกาให้ถูกที่คัน รู้ใจฉันก็ถงเฟยนี่แหละ พอได้แล้ว คุณควรเป็นคนสั่งการภารกิจ แต่คุณกลับดีนะ ให้คนอื่นทำแผนให้หมดเลย ส่วนตัวเองก็นั่งเป็นเฒ่าแก่อยู่เฉยเป้าหมายคือการตีระยังเตือนภัย ๆสำคัญคือจะตีเมื่อไหร่ สำคัญคือตีให้ดังแค่ไหน จะตีที่หน่วยงานไหนบ้างสำคัญคือให้หน่วยบินทหารบกเราออกปฏิบัติการไหมมีแต่คำถามสำคัญผมคิดแบบนี้ใช้เครื่องมือไหนขึ้นอยู่กับหน่วยที่จัดการเริ่มปฏิบัติการเมื่อไหร่ต้องรอให้เสเท่าทำแผนเสร็จส่งเสเซินก่อนไว้คุยกันทีหลังกันไว้ดีกว่าแก้หรือจิตสำนึกต่อภัยเงียบน้ำนิ่งสร้างนักเดินเรือเก่งไม่ได้ในเมื่อเบื้องบนมอบภารกิจให้กองพลเสือดาวแล้วนั่นคือการส่งเสริมศักยภาพการรบของทหารให้สูงขึ้นแทนที่จะมัวรอให้เบื้องบนมาวางแผนการซ้อมรบให้เราสู้ฝ่ายน้ำเงินอย่างเราเป็นฝ่ายบุกจู่โจมสร้างสถานการณ์ฆ่าศึกขึ้นมาเองดีกว่าเพื่อกระตุ้นประสาทที่ชาชินเสท่าพูดถูกกองพลเสือดาวเราออกศึกแล้วการรอคอยไม่ใช่สไตล์ของพวกเราการบุกจู่โจมเชิงลุกถึงจะคู่ควรกับภารกิจหลังจากรับภารกิจมาจากเสเถิดแล้วหานเผิงนำทีมแกนนำเสือดาววางแผนปฏิบัติการสัญญาณเตือนภัยกันทั้งคืนโดยมีเจตนาที่จะจัดกิจกรรมภายในขอบเขตของกองทัพภาคจัดให้มีการซ้อมรบเพื่อตรวจสอบภายใต้ฉากหลังของการป้องกันการแทรกซึมจากกองกำลังฝ่ายศัตรูโดยกองพลเสือดาวจะหาโอกาสโจมตีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยของหน่วยงานต่างๆเป้าหมายคือเพื่อตรวจสอบการระวังป้องกันความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของแต่ละหน่วยงานในกองทัพภาคนึกไม่ถึงเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสั้นสะเทือนไปทั้งกองทัพภาคหมวดหยางช่วงนี้หน่วยบินทหารบกมีตารางบินหลักสูตรใหม่
3 วันนี้ผมอยู่หน่วยบินตลอด ถ้ากองพลเสือดาวส่งเอกสารอะไรมา คุณต้องรีบแจ้งผมทันทีนะ เอกสารด้านไหน ภารกิจและขั้นตอนวางกำลังปฏิบัติการสัญญาณเตือนภัยได้ ได้ แผนฉบับนี้ไม่มีปัญหา คืนนี้เราจะปฏิบัติการตามแผนฉบับนี้กัน ได้เซ็นเลย ผมมีความคิดอย่างหนึ่ง แผนนี้ของเรา ยังไม่ต้องรายงานเบื้องบนดีไหม ไม่รายงานเหรอ คืนนี้ก็จะเริ่มปฏิบัติการแล้วนะ ถ้าไม่รายงานตอนนี้คุณคิดจะรายงานตอนไหน ผมยังคิดไม่ออก พรุ่งนี้ หรือคืนนี้ค่อยว่ากัน นี่ปฏิบัติการทหาร เคลื่อนพล เคลื่อนยุทโธปกรณ์ คุณจะทำโดยไม่ขอคำสั่งหรือไม่รายงานล่วงหน้าได้ยังไง ไม่ใช่ พวกเราเป็นกองกำลังฝ่ายน้ำเงินมืออาชีพไม่ใช่เหรอ ต้องทำให้ดูมืออาชีพหน่อย ตอนซ้อมรบกันนะ คุณจะเล่นยังไงก็ได้ แต่นี่คือชีวิตประจำวัน ไปทำเรื่องใหญ่โตสั่นสะเทือนขนาดนั้น โดยที่ผู้บังคับบัญชาไม่รู้เรื่องเลย มันจะดีเหรอ คุณอย่าเพิ่งใจร้อนสิ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ผมจะบอกอะไรให้ ประกาศซ้อมรบสัญญาณเตือนภัย ทางผู้บังคับบัญชากองทัพบก ได้ส่งแจ้งเวียนไปให้แต่ละหน่วยงานแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่ละหน่วยงานก็เตรียมตัวอยู่ อีกอย่างเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ไม่ต้องไปกวนผู้บังคับบัญชาหรอก แล้วพวกคุณรู้ไหมว่า ปัญหาพวกนั้นใครเป็นคนเจอ ก็คือศูนย์ข่าวกรองข้อมูลของพวกเรานี่แหละ ที่ตรวจพบตอนกำลังสืบหาข่าวทางเครือข่าย จะบอกคุณ ปัญหาไม่ได้จำกัดแค่ในเครือข่าย แต่ละหน่วยงานยังมีปัญหาความปลอดภัยเยอะ ปัญหาความปลอดภัยล่ะ ไม่ใช่ แล้วนี่ใครเป็นคนตรวจพบล่ะ คณะทำงานตรวจสอบของกรรมาธิการทหารกลาง ตรวจพบตอนที่พวกเขาสุ่มตรวจเงียบๆนั่นสิ เป้าหมายตรวจสอบของพวกเขา คือหน่วยงานระดับกองพลใหญ่8หน่วย หน่วยกองพลน้อย40หน่วย โรงเรียนทหาร7แห่ง โรงพยาบาลสนาม3แห่ง กับอีก1โรงพยาบาลทั่วไป พวกเขาจ้องเข็มมังหาแต่ปัญหา และจุดบกพร่องกันทั้งนั้น เข้าใจแล้ว แต่แผนงานของพวกเรา ไม่ได้เกริกอะไรขนาดนั้น ใช้เวลาแค่10 นาทีก็จบแล้ว อยากเล่นให้สวย และได้ผลดี ก็ต้องเน้นที่ความฉับพลัน ความคาดไม่ถึง และความกระทันหัน ระหว่างกระบวนการรายงาน ขั้นตอนไหนเกิดความลับรั่วไหล แผนทั้งหมดเสียเปล่า จริง แผนนี้เฉพาะเจาะจง ทางเศษเสริมไม่รู้ล่วงหน้าจะดีที่สุด ต้องรายงาน ผู้บังคับบัญชายังไม่รู้เรื่อง หากมีการสืบหาผู้รับผิดชอบ กองพลเสือดาวที่เพิ่งตั้งไข่อย่างเรา จะแบกรับไหวเหรอ ถ้าเกิดผู้ใหญ่โมโหขึ้นมา แล้วไปฟ้องเบื้องบน สั่งยุบหน่วยเราขึ้นมาเหนื่อยกระสุนเปล่า ถามหน่อย จุดประสงค์ซ้อมรบครั้งนี้ คือการเตือนให้แต่ละหน่วยงาน เพิ่มการระวังป้องกันใช่ไหม ใช่ มาตรการป้องกันเหล่านี้ เดิมทีมันก็ควรจะเป็นเรื่องของหน่วยงานพวกนั้น เป็นหน้าที่ของพวกเขาเองอยู่แล้ว ตอนนี้ช่องโหว่เต็มไปหมด นั่นเป็นเพราะจิตสำนึกในการป้องกันของพวกเขา ไม่แข็งแกร่งพอ เป็นเพราะพวกเขาไม่ทุ่มเท และไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่เอง ผมไม่มีความจำเป็นต้องไปช่วยพวกเขาเดินตัวตาทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้าบ้านให้หรอกนะ แต่การที่เราเตือนให้พวกเขาใช้มาตรการแก้ไข รีบปรับปรุงพัฒนาทันทีมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำนี่นา ไม่ใช่เวลามาทำความดี ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เตือน จุดประสงค์ของปฏิบัติการซ้อมรบในครั้งนี้ คือการทำให้พวกเขาตื่นตัวจนสะดุ้ง วันนี้เราเจอช่องโหว่ของเขา เราเตือนเขาไปแล้ว พรุ่งนี้เจออีกจุดหนึ่งก็เตือนอีกครั้งหนึ่ง นานวันเข้าพวกเขาก็จะเสียนิสัย ต่อไปจะพูดว่ากองพลเสือดาวจัดการทุกเรื่องให้ ก็นอนตีพุงรอสิ ใช่ พอถึงตอนนั้นผู้บังคับบัญชาถามขึ้นมาว่า ช่องโหว่นี้ใครเป็นคนตรวจเจอ กองพลเสือดาว ชมกองพลแล้วต่อไปงานจิปาถาพวกนี้ ก็จะตกมาอยู่ที่กองพลเราทั้งหมด ถ้าเกิดมีสถานการณ์อะไรขึ้นมาอีกเขาก็จะมาโทษเราว่าไม่ยอมแจ้งเตือน แต่เนิ่นๆไม่ยอมตรวจพบให้ทันท่วงที เราไม่ควรให้พวกเขามีนิสัยเสีย นี่แค่คาดเดาของคุณเอง นี่ไม่ใช่การคาดเดาหรอก เมื่อก่อนเคยมีตัวอย่างแบบนี้มาแล้ว สิ่งสำคัญที่เราต้องทำในครั้งนี้ ไม่ใช่การเตือน แต่เป็นการทำให้พวกเขาตื่นจากภวังค์ปฏิบัติการเตือนภัย ก็ต้องตีระฆังเตือนภัยให้พวกเขา แถมต้องตีระฆังนี้ให้ดังสนั่นด้วย ไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเราทำภารกิจที่กองทัพภาคมอบหมายให้เราไม่สำเร็จ พูดตามที่คุณว่า ไม่รายงานก็ถูกต้องงั้นสิ ไม่ถูกต้องหรอก เพียงแค่ว่า รายงานเมื่อไหร่ รายงานยังไง รายงานยังไง มาคุยกันใหม่อีกที เล่นตุกติกกับผู้บังคับบัญชาเหรอ เปล่า นี่ไม่ใช่การเล่นตุกติก แต่ถ้าเราแจ้งไปก่อน ก็มีโอกาสที่ความลับจะรั่วไหล สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดก็จะกลายเป็นศูนย์ จริงด้วย อีกอย่าง แผนงานฉบับนี้
เสเสริญไม่รู้ล่วงหน้าจะดีกว่า กลัวเขารู้ ต่อไปจะมีคนไปตำหนิเขา ที่ไม่ยอมส่งสัญญาณเตือนกันก่อนล่วงหน้าสิ ไม่ว่าจะยังไง แผนปฏิบัติการในคืนนี้ ขอระงับการรายงานไว้ก่อนชั่วคราว ได้ จะรายงานเมื่อไหร่ คุณต้องบอกผมด้วยนะ แน่นอนอยู่แล้ว ความคมชัดเป็นยังไง ชัดเจนไม่มีปัญหา รีบส่งสนาธิการทันที ทราบแล้ว 003 นี่ 012 ภารกิจเสร็จไม่พบความผิดปกติ เริ่มการโจมตีได้ คุ้มกันอยู่ข้างๆ 013 014 ลงเครื่อง ตอนนี้ที่ประตูใหญ่มีทหาร2 นายยืนยามอยู่ 015 ควบคุมพยายาม โจมตีประตูหน้า ทราบแล้ว ที่นี่คือฐานทัพทหาร กรุณาออกไป พี่ชาย ผมมาจากบริษัทท่องเที่ยวนะนี่นามบัตรผม นามบัตรอะไรก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น ที่นี่ไม่ใช่ที่เที่ยว คุณมาผิดทางแล้ว ดูสิ มีทางเดียวเนี่ย ไม่ให้ผ่านทางนี้ แล้วให้ไปทางไหน ใช่ไหม พี่ชาย มานี่หน่อย ช่วยดูที เนี่ยมันมีทางเดียวจริงๆ คุณจะให้ผมไปทางไหน ไม่มีกระสุน แกเป็นใครแน่ บอกไปเดี๋ยวพวกแกจะตกใจตาย พวกเรามาจากกองพลเสือดาว 015 ภาคพื้นดินควบคุมเรียบร้อย ไปกันเถอะ พี่น้องคลังน้ำมัน 530 ทุกท่าน พวกเราเป็นหน่วยรบพิเศษเสือดาว คืนนี้เรามาเพื่อทำลายคลังน้ำมัน ผมขอสั่งให้พวกคุณวางอาวุธที่ไม่มีกระสุนลงซะ แล้วอยู่ในห้องห้ามออกมาเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะมีอันตรายถึงชีวิต มีเหตุผิดปกติ รีบไปหยิบปืนเร็ว หัวหน้าไม่มีกระสุน รีบโทรศัพท์ แจ้งสิ รับทราบหัวหน้า พอคลังน้ำมันถูกลอบโจมตี ใช่ ไม่ชัด อาจเป็นโจร ทำไมไม่บอกฉันเร็วกว่านี้ ผมเองก็เพิ่งรู้ เป็นไปไม่ได้ คุณหลอกผมอีก ผมจะหลอกคุณได้ยังไง ผู้พันสุนที่ไปส่งเอกสารที่กองทัพภาคเพิ่งโทรมาบอกว่าเสียเซินนะติดต่อไม่ได้เลย หาตัวไม่เจอ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องสั่งให้ปฏิบัติการสัญญาณเตือนภัยเริ่มก่อนกำหนด ไม่อย่างนั้นพวกเราได้ถูกเปิดโปงแน่ แต่นั้นมันไม่ถูก ฉันยังไม่ได้เซ็นชื่อเลยนะ เรื่องแค่นี้ไม่เซ็นก็ได้ ไม่เซ็นมันไม่ถูกตามขั้นตอน เกิดเรื่องขึ้น ผมจะได้ช่วยแบกรับ เรื่องใหญ่แค่ไหน ไม่ใช่เงินเยอะ ไว้คราวหน้านะ ตกลงไหม เป็นไงบ้าง ปฏิบัติการราบรื่นมาก หน่วยรบพิเศษเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายแล้ว บอกเสียเท่า ปิดจอบภายใน10 นาที ดูแล้ว 003 จบใน10 นาที รับทราบ หานเพิง มานี่ คุณไม่ยอมให้ผมเซ็นกลัวเบื้องบนไล่เบี้ย คุณจะได้กันผมออกไป แล้วรับผิดชอบคนเดียวใช่ไหม คุณเป็นรองเมือง คิดจะหนีก็หนีไม่พ้นหรอก อีกอย่างเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร จริงไหม คุณแย่จริงๆ ทำงานกับคุณ ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ ดูสิ ดูอารมณ์ร้อนสิ
ทุกกลุ่มฟังทางนี้ กลุ่มเมืองเทาคุ้มกันระวังภัย กลุ่มปฏิบัติการอื่น ถอนตัวภายใน 30 วินาที ถอนตัวภายใน 30 วินาที ถอนกำลัง เร่งมือเร็ว เร็วเข้า 003 015 ถอนตัวสำเร็จ กลุ่ม3เตรียมพร้อมเรียบร้อย ถอนตัวขึ้นเครื่องได้ ลาก่อนนะพี่น้อง